ฮาดินสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เกรซอยู่ที่เมืองเล็กๆในโคลอมเบียชื่อว่าฮาดินนะคะเมืองนี้อยู่ห่างจากเมดิลีนประมาณ4ชั่วโมงก็เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากอย่างที่เห็นตอนนี้เกรซอยู่ใจตรงกลางเมืองนะคะตรงนี้จะมีเหมือนกับพลาซ่าเหมือนกับที่เหมือนกับเป็นสวนนะคะตรงนี้แล้วก็เป็นที่ที่คนมารวมตัวกันมีร้านอาหารข้างๆเยอะแยะค่ะตรงนี้แล้วก็มีโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็สวยมากลองคิดดูเมืองเล็กๆนิดเดียวแต่มีโบสถ์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็สวยขนาดนี้เป็นวันที่น่าอยู่มากเพราะว่าถ้าเดินตามถนนจะเห็นว่าทุกประตูเปิดอยู่คือว่าแม้แต่เป็นบ้านธรรมดาไม่ใช่ร้านอาหารก็มีประตูเปิดอยู่ทุกคนนั่งคุยกันอยู่ในบ้านแล้วก็คนก็เดินผ่านโดยที่ไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรเลยเป็นเมืองที่เกรซคิดว่าปลอดภัยที่สุดในทุกเมืองที่เกรซเคยไปเที่ยวในโคลอมเบียเกรซจะพักอยู่ที่นี่ประมาณ7 วันนะคะก็เช่า Airbnb ไว้ก็ที่นี่เกรซจะฉลองนี่ปีใหม่ด้วยแล้วก็จะไปเที่ยวนอกเมืองแล้วก็ไปเที่ยวเดี๋ยวเนี่ยเดินอยู่ในเมืองแล้วก็อีกอย่างนึงสำคัญที่เกรซจะทำก็คือเกรซจะขี่ม้าเพราะว่าเกรซชอบขี่ม้ามากค่ะตอนนี้เกรซนั่งรถมาที่ฟาร์มปลาเทรานะคะในนี้ก็เขาเลี้ยงปลาตั้งแต่เด็กจนโตจนเอามากินร้านอาหารนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างใหญ่เกรซสั่งอาหารมาอาหารเป็นเมนูปลาเทราเป็นซุปปลาเท้าแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่กินก็คือปลาเท้ากับผลไม้เหมือนเป็นซอสแล้วก็มีผลไม้หลายๆชนิดนะคะอร่อยดีนี่คือการเฉลิมฉลองปีใหม่ของฮาดินมีการตกแต่งต้นไม้ตกแต่งสวนตกแต่งโบสถ์คาทอลิกด้วยไฟสวยงามมากแล้วก็ตอนนี้มีดนตรีมีปาร์ตี้ทุกคนมานั่งดื่มเบียร์นั่งกินอาหารกันกำลังสังสรรค์กันอย่างมีความสุขตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะคะเรสออกมาเดินเล่นแล้วก็ออกมาหาอาหารเช้ากินที่ฮาดินตอนเช้าเป็นสถานที่ที่สวยมากแล้วก็บรรยากาศดีนะคะเพราะว่ามองไปรอบๆก็จะเห็นบ้านสวยๆที่มีสีสันเยอะๆเห็นไหมแบบนี้แล้วก็มีดอกไม้มีต้นไม้มีภูเขาค่ะเรสชอบบรรยากาศแบบนี้
ชอบบรรยากาศเมืองเล็กๆตอนนี้เกรซอยู่ที่โรงงานน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยคืออะไร น้ำตาลอ้อยคือน้ำตาลที่ทำมาจากต้นอ้อย มีเป็นน้ำตาลอ้อยแบบปนแล้วก็แบบเป็นก้อน ที่นี่เขาก็ทำหลายแบบนะคะ เหมือนกับเป็นวิธีการทำแบบโบราณดูสิคะ ตรงนั้นมีเหมือนกับเป็นหม้อใหญ่ๆหลายๆหม้อ แล้วก็มีคนช่วยกันทำงาน เป็นเหมือนกับงานแมนนวลหมดเลยนะ ใช้มือทำหมดเลย ไม่ได้ใช้เครื่องจักร ตอนนี้เกรซกำลังกินน้ำตาลอ้อยนะคะ ซื้อมา8ก้อน ที่นี่น้ำตาลอ้อยภาษาสเปนเขาเรียกว่าปาเนลาแล้วก็คนโคลอมเบียเขาชอบกินอากวาปาเนลาก็คือเหมือนกับเอาน้ำตาลอ้อยมาผสมกับน้ำร้อนนะคะแล้วก็กินเหมือนกับดื่มเป็นชาก็อร่อยดีค่ะแล้วก็กินแบบเป็นก้อนก็อร่อยค่ะแบบนี้ไร้สารพิษทุกอย่างปลอดภัยดีต่อสุขภาพแต่ว่าทำให้อ้วนได้นะตอนนี้เกรซกำลังเดินไปร่วมสังสรรค์กับคนอื่นที่ใจกลางเมืองเป็นสวนเป็นพลาซ่าใจกลางเมืองที่ใจกลางเมืองก็จะมีคนขี่ม้าแล้วก็มีคนดื่มกาแฟดื่มชาดื่มเหล้าแล้วก็ที่สำคัญคืออากวาเดียนเตเป็นเหมือนกับเหล้าขาวของประเทศไทยที่นี่เป็นเหล้าที่ดังที่สุดอันดับหนึ่งของโคลอมเบียอากวาเดียนเตอีกสิ่งหนึ่งที่เกรซคิดว่าสุดยอดของเมืองนี้ก็คือว่าโบสถ์คาทอลิกที่อยู่ใจกลางเมืองนี้สามารถมองเห็นได้ในทุกมุมของเมืองเลยวันนี้เกรซจะพาทุกคนมาดูบ้านเก่าแก่ของที่ฮาดินนะคะว่าข้างในบ้านจะเป็นยังไงเรามาดูกันบ้านเก่าแก่ของเมืองนี้ส่วนมากจะใหญ่มากยาวมากแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงกลางที่ส่วนมากจะทำเป็นสวนเล็กๆเอาต้นไม้มาวางตกแต่งตรงใจกลางบ้านวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะของเกรซที่เมืองเล็กๆแห่งนี้ในโคลอมเบียฮาดินก็มีหลายอย่างที่เกรซพลาดนะคะไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีเวลาเพราะที่นี่มีกิจกรรมเยอะมากมีหลายๆอย่างที่อยากจะไปแต่ไม่ได้ไปก็คือแบบไปไร่กาแฟไปไร่น้ำผึ้งแล้วก็ขี่ม้าไปน้ำตกแล้วก็มีเที่ยวขึ้นภูเขาเดินเขาอะไรต่างๆที่เกรซไม่มีโอกาสไปแต่ว่าครั้งหน้าที่มาเกรซจะต้องกลับมาที่นี่แล้วก็มาเที่ยวให้ทั่วแน่นอนนะคะถ้าใครที่ชอบธรรมชาติใครที่ชอบเมืองเล็กใครที่ชอบแบบบรรยากาศแบบทุกคนอยากจะเป็นเพื่อนกับกันและกันอยากจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าฮารินเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปของ Thai with Grace นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ